พงนะครับนี้เป็นที่ใส่ปลานะครับไม่ใช่ลอกขวางคลองนะครับที่ใส่ปลานะครับมาจะยาวหน่อยนะครับดูผลงานหัวหน้าพงนะครับนะครับเป็นที่ใส่ครับมันอาจจะยาวหน่อยนะครับงานนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ